วัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ลูกเห็บกำลังตกครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าหนาวครับทั้งลมทั้งฝนตอนนี้ครับพายุลูกเห็บครับพายุลูกเห็บกำลังตกครับพายุลูกเห็บพายุลูกเห็บครับพายุลูกเห็บกำลังมาตอนนี้กำลังลงมาเยอะมากเลยครับ